สวัสดีครับเพื่อนๆน้องๆที่น่ารักกันทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบสชาแนลกันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้ผมก็จะมาวาดตัวละครจากอิตาเลียนเบลลอตอีกเช่นเคยนะครับและตัวละครตัวนี้ก็คือเจ้ากบยางรถนั่นเองครับผมขอเรียกแบบนี้แล้วกันนะส่วนชื่อจริงของมันมีชื่อว่าอะไรเพื่อนน้องๆคนไหนที่รู้ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับโอเคและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปลงมือวาดเจ้าอิตาเลียนเบลลอต กบยางรถกันเลยครับทุกคนไปกันเลย
เคครับก็จะประมาณนี้นะสำหรับเจ้าตัวละคร ว้าว จากอิตาเลียนเบลลอตนะครับเจ้ากบยางรถซึ่งเพื่อนๆน้องๆก็ขอกันเข้ามาเยอะมากๆนะสำหรับตัวละครตัวนี้ผมก็จัดให้เลยนะครับ ส่วนตัวละครที่เหลือผมก็จะทยอยวาดให้เรื่อยๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อไปด้วยอยากจะได้ตัวละครตัวไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาเพื่อนๆน้องๆทุกคนไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย